สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูที่หลายๆคนชื่นชอบค่ะแล้วก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆนั่นคือเมนูยำปลาดุกฟูนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำมันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูปลาดุกฟูนะคะก็จะมีปลาดุกย่างค่ะในส่วนของส่วนผสมน้ำยำที่เอาไว้ทานคู่กับปลาดุกฟูนะคะก็จะมีมะม่วงเปรี้ยวหั่นฝอยค่ะถั่วลิสงหอมแดงซอยค่ะพริกขี้หนูซอยค่ะผักชีน้ำตาลปี๊บน้ำปลาและน้ำมะนาวค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรามาแกะเนื้อปลาดุกกันก่อนนะคะเราจะใช้แต่เนื้ออย่างเดียวนะคะเราจะไม่เอาส่วนหนังดึงหนังออกไปเลยค่ะต้องระวังก้างนะคะดึงก้างออกไปได้ต้องพยายามอย่าให้ติดส่วนหนังนะคะเพราะว่าพอเอาลงไปทอดเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะเดี๋ยวนั้นจะแกะให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็แกะตัวเนื้อปลาดุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากเราแกะตัวเนื้อปลาดุกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาตำค่ะเพื่อที่จะให้ตัวเนื้อเนี่ยมันฟูขึ้นมานะคะเวลาเอาไปทอดเนี่ยมันก็จะได้ฟูสวยงามนะคะตำเลยค่ะตำจนเนื้อละเอียดฟูขึ้นมาเลยนะคะในการทำให้ปลาดุกฟูนะคะอาจจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อช่วยให้มันขึ้นฟูมากขึ้นนะคะหรือถ้าสำหรับตามร้านนะคะเขาจะใช้ตัวปลาดุกผสมกับแป้งขนมปังเพื่อให้ตัวเนื้อปลาฟูเข้าไปนะคะเป็นการลดต้นทุนของตามร้านนะคะแต่อันนี้เราทำทานเองเราใส่เนื้อปลาล้วนๆเลยโอเคค่ะพอเนื้อปลาฟูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อให้มันแห้งขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราตำเนื้อปลาดุกเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเริ่มทอดตัวปลาดุกฟูกันค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะไฟปานกลางไปถึงร้อนจัดนะคะเพราะถ้าเกิดน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยเอาลงไปแล้วมันจะไม่ขึ้นฟูนะคะแล้วก็รอสักพักนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเขี่ยให้มันเป็นวงๆนะคะรอให้ฟองมันหมดก่อนนะคะพอสีเริ่มเปลี่ยนนะคะเราก็จะช้อนขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะหลังจากที่เรารอให้ตัวปลาดุกฟูเสด็จน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำยำปลาดุกฟูกันนะคะเริ่มจากใส่มะนาวลงไปค่ะน้ำปลาค่ะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะเสร็จแล้วเราจะคนให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะพอน้ำตาลละลายนะคะใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะพริกขี้หนูซอยนะคะแล้วก็มะม่วงเปรี้ยวนะคะนิดหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ
ผักชีนะคะวางด้านบนเพิ่มความสวยงามค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำปลาดุกฟูนะคะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ